สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างทำความสะอาดไหลทะเลนะครับแล้วนำไปแช่ฟรีซไว้นะครับไว้ให้ปลาปอมปลาดัวกินแล้วก็พวกปลาทองปลากัดนะครับอันนี้ผมได้มา2 กิโลนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดด้วย ACP นะครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับที่อาจจะติดมากับเจ้าไหลทะเลพวกนี้นะครับแต่ในส่วนของเชื้อแบคทีเรียเนี่ยโอกาสน้อยนะครับที่จะมีถ้าจะมีก็จะมีเป็นพวกโปรโตซัวซะมากกว่านะครับไหลทะเลนะครับก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าจะมีแบคทีเรียเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเรียกว่าไม่ค่อยมีเชื้อโรคหรอกเพราะว่าเชื้อโรคส่วนใหญ่จะเจริญเติบโตในน้ำเค็มได้ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็พวกปรสิตเนี่ยพวกนี้หายห่วงเลยแต่จะมีพวกโปรโตซัวนะครับแฝงเข้ามาแทนขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวก็จะใช้กระชอนนะครับกรองเอาเฉพาะตัวไหลทะเลเป็นๆอย่างเดียวนะครับน้ำเค็มเนี่ยเราจะทิ้งไปเลยเสร็จแล้วนะครับก็ใส่น้ำจืดลงไปได้เลยนะครับน้ำจืดที่ไม่มีคลอรีนนะครับสำหรับไหลทะเลเนี่ยจะใช้แบบเป็นๆก็ได้นะครับแต่ก่อนใช้แนะนำล้างน้ำจืดให้สะอาดหลายๆรอบนะครับเพื่อให้ตัวไหลทะเลเนี่ยมันคายความเค็มออกมาจากตัวนะครับถ้าเกิดอยากจะให้ปลากินแบบเป็นๆสดๆทุกวันเนี่ยก็สามารถเลี้ยงไว้ในกระมังแบบนี้ได้นะครับแต่ไม่ต้องล้างน้ำเค็มออกนะครับก็คือใส่ไปทั้งน้ำเค็มเลยแล้วก็ใส่หัวทรายเพิ่มออกซิเจนไว้นะครับก็จะอยู่ได้3 วัน5 วันนะครับเวลาจะใช้ให้ปลากินก็นำมาล้างน้ำสะอาดหลายๆรอบแต่เอาจริงๆนะไหลทะเลเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำอยากให้ปลากินแบบสดๆเป็นๆหรอกให้กินแบบฟิชจะดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับเสร็จแล้วก็จะใส่ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อราแล้วก็ไวรัสนะครับตัวนี้นะครับ ACP ไม่ใช่ยาปฏิชีวนะนะครับไม่ส่งผลให้ปลาดื้อยานะครับแล้วก็ปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตนะครับที่อยู่ในน้ำทั้งหมดปลอดภัยหายห่วงเลยนะครับสามารถใช้ในขั้นตอนกักโรคปลาก็ได้ใช้ฆ่าเชื้อพวกอาหารสดแบบนี้ก็ได้นะครับใส่แช่ลงไปเลยนะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับเสริมอีกนิดนะครับกรณีให้ปลากินอาหารสดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไหลแดงหนอนแดงแช่แข็งหรือว่าไหลทะเลก็ตามนะครับจริงอยู่ปลากินอาหารสดเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่ากินอาหารเม็ดนะครับแต่มันก็จะตามมาด้วยเชื้อโปรโตซัวนะครับที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่สามารถป้องกันได้นะครับโดยการให้กินตัวยาK3 พัทเนี่ยผสมกับอาหารเนี่ยอาหารเม็ดอาหารปั้นอะไรก็ได้นะครับให้ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยกินเป็นประจำทุกๆ 3-4 เดือนต่อครั้งนะครับเพื่อป้องกันพยาธิภายในแล้วก็โปรโตซัวที่อยู่ภายในนะครับที่จะส่งผลให้ปลามีอาการท้องบวมเกล็ดพองบวมน้ำท้องมารลำไส้อักเสบขี้ขาวพวกนี้นะครับหลังจากที่แช่ ACP ในน้ำแรกไป1 ชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ผมแช่ในน้ำ2แล้วตัวไหลทะเลเนี่ยยังว่ายกันยุ่ยเยี้ยอยู่เลยถือว่าทนน้ำจืดได้ค่อนข้างดีนะครับกว่ามันจะตายลงเนี่ยผมว่าต้องมี3 ชั่วโมงน่าจะได้นะครับหลังจากที่ล้างแช่ครบ3 น้ำแล้วนะครับจะตักใส่ถุงซิปแบบนี้นะครับ200 กรัมนะครับต่อ1 ถุง100 กรัมนิดๆนะครับโอเคได้แล้วนะครับแล้วก็จะใส่น้ำรอไปสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับไล่อากาศนะครับออกจากถุงให้สวยๆนะครับมันจะได้ไม่มีฟองอากาศข้างในเบ็ดเสร็จนะครับก็ได้อยู่ที่3 4 5 6 ถุงนะครับเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะให้ปลาทองกินไปเลยนะครับ ก
แล้วก็เก็บใส่ในช่องฟิตให้เรียบร้อยนะครับเวลาจะใช้เนี่ยก็เอามาบีบให้ปลากินนะครับหรือว่าจะหักออกมาก่อนแช่น้ำให้ละลายแล้วให้ปลากินก็ได้นะครับก็ดีกว่านะครับมันจะได้ไม่เย็นจนเกินไปส่วน3ถุงนี้ก็เก็บไว้ให้ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ามาเอาแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง5นาทีเอาไลทะเลไปแช่ช่องฟิตหันมาอีกทีหมดแล้วนะครับปลาทองกินเก่งกินไวมากข้อดีของอาหารสดนี่ก็คือปลากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะย่อยได้ง่ายนะครับลดอาการท้องอืดมีแก๊สในช่องท้องลดอาการอาหารไม่ย่อยนะครับท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดีแต่ก็อย่างที่บอกต้องล้างทำความสะอาดให้ชัวร์นะครับให้ 100% เลยนะครับด้วยการแช่ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ACP นะครับสำหรับการล้างทำความสะอาดอาหารสดนะครับแบบนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับไลแดงหนอนแดงหรือว่าหนอนน้ำก็ได้นะครับสำหรับบ้านไหนที่ไม่สะดวกใช้ไลทะเลแบบนี้นะครับก็ลองเลือกผลิตภัณฑ์ ACP ตัวนี้นะครับเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะนะครับไม่ส่งผลให้ปลาดื้อยาและก็ปลอดภัยต่อปลาในระยะยาวไม่มีสารตกค้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ